เขาคือเด็กชายที่ถูกพ่อแม่ลืมทิ้งไว้ในป่าหลังจากเหตุการณ์เสียร้ายบุกเข้ามาทำให้พวกเขาต้องหนีตายจนกระทั่งเด็กชายได้พบกับครอบครัวหมาป่าผู้เมตตาเขาเติบโตขึ้นท่ามกลางสัตว์ป่าเรียนรู้ที่จะอยู่รอดในโลกแห่งธรรมชาติแต่เสียโครงผู้โหดร้ายยังคงตามรังควานเขาไม่เลิกราเรื่องราวชีวิตของเขาจะเป็นอย่างไรและเขาจะจัดการกับเสียโครงตัวนี้ได้อย่างไรติดตามได้ในเมาคีลูกหมาป่าณป่าอันเงียบสงบใกล้เทือกเขาซิโอนีในประเทศอินเดียมีสัตว์ป่ามากมายอาศัยอยู่ร่วมกันวันหนึ่งสามีภรรยาคู่หนึ่งเดินเข้าป่ามาเพื่อตัดฟืนพวกเขาพาลูกน้อยวัยเพิ่งหัดเดินมาด้วยเมื่อยามค่ำคืนเริ่มมาเยือนอากาศในป่าก็หนาวเย็นขึ้นเรื่อยๆผู้เป็นพ่อจึงตัดสินใจหยุดพักและนอนค้างในป่าแห่งนี้เขาก่อกองไฟใหญ่ขึ้นเพื่อคลายความหนาวและป้องกันอันตรายจากสัตว์ป่าที่อาจเข้ามากลางดึกในขณะที่พวกเขากำลังหลับสนิทท่ามกลางความมืดเจ้าเสือโคร่งใหญ่นามว่าแชร์คานออกหากินในราตรีมันสะดุดตาเข้ากับแสงไฟที่ลุกโชกช่วงอยู่ไกลๆจึงคิดว่าต้องมีเหยื่ออยู่ไม่ไกลนักเมื่อเข้าใกล้มันเห็นครอบครัวคนตัดฟืนนอนหลับอยู่มันสบโอกาสหมายจะช่วยเด็กน้อยเป็นอาหารแต่ในขณะที่แชร์คานกำลังคืบคานไปหาเหยื่ออย่างไม่หว่างตามันกลับลืมไปว่ามีกองไฟขวางทางอยู่ขาของมันเหยียบเข้าไปในกองไฟอย่างไม่ทันระวังทำให้เปลวไฟลุกลามเผาขาของมันทันทีจากนั้นมันก็คำรามด้วยความตกใจและเจ็บปวดก่อนจะวิ่งหนีเข้าป่าอย่างไม่คิดชีวิตขณะนั้นชายตัดฟืนและภรรยาซึ่งกำลังหลับสนิทพอได้ยินเสียงคำรามของเสือก็สะดุ้งตื่นด้วยความหวาดกลัวทั้งสองรีบวิ่งหนีเอาชีวิตรอดอย่างไม่คิดชีวิตโดยลืมไปเสียสนิทว่าลูกน้อยยังคงหลับอยู่กลางป่าเด็กน้อยตื่นขึ้นมาพบว่าพ่อแม่ของเขาหายไปหมดเขาจึงเริ่มออกเดินเตาะแตะหวังว่าจะหาพ่อและแม่เจอขณะที่เจ้าหนูน้อยเดินเรื่อยเปื่อยอยู่อย่างนั้นได้มีพ่อหมาป่าและแม่หมาป่าคู่หนึ่งกำลังออกหากินในระแวกนั้นพวกมันบังเอิญพบกับเด็กน้อยตัวเล็กผิวค้ำไม่ได้สวมเสื้อผ้าเดินงกๆเงื่อนๆอยู่กลางป่าพ่อแม่หมาป่ารู้สึกประหลาดใจอย่างมากเพราะไม่เคยเห็นสิ่งมีชีวิตที่มีรูปร่างแบบนี้มาก่อนเด็กน้อยไม่มีขนเหมือนสัตว์ป่าอื่นๆตัวเล็กจ้อยและหน้าตาแปลกประหลาดทั้งสองก็เกิดความเอ็นดูและตัดสินใจพาเด็กกลับไปที่ถ้ำของพวกมันซึ่งในถ้ำแห่งนี้ยังมีลูกหมาป่าตัวน้อยๆอีก4 ตัวรออยู่เมื่อพ่อแม่หมาป่านำเด็กน้อยกลับมาถึงถ้ำแล้วพวกมันให้เด็กนอนรวมกับลูกๆของมันเองและอาหารมื้อแรกที่เด็กน้อยได้กินก็คือน้ำนมจากแม่หมาป่าเด็กน้อยดูดนมร่วมกับลูกหมาป่าตัวอื่นๆซึ่งทำให้แม่หมาป่ารู้สึกผูกพันกับเด็กน้อยมากยิ่งขึ้นนับแต่นั้นมาแม่หมาป่าก็รักและเลี้ยงดูเด็กน้อยเหมือนลูกของตัวเองและตั้งชื่อให้ว่าเมาคีซึ่งแปลว่าลูกกบเพราะเด็กน้อยตัวเล็กผิวดำไม่มีขนคล้ายกบตัวหนึ่งนั่นเองไม่นานนักในขณะที่พ่อแม่หมาป่ากับเมาคีกำลังพักผ่อนอยู่ในถ้ำอย่างสงบสุขก็มีสุนัขจิ้งจอกขี้เกียจตัวหนึ่งนามว่าทาบากิเดินโผล่มาที่ปากถ้ำทาบากิเป็นจิ้งจอกนิสัยไม่ดีมันชอบขอเศษอาหารจากสัตว์อื่นๆในป่าทาบากิก็เหลือบไปเห็นเมาคีที่นั่งอยู่ในถ้ำเด็กน้อยไม่เหมือนลูกหมาป่าทั่วไปมันรู้ทันทีว่านี่คือมนุษย์เมื่อทาบากิเห็นความลับนี้มันจึงรีบไปบอกเรื่องนี้ให้แชร์คานรู้ว่าในถ้ำของหมาป่ามีเด็กมนุษย์อาศัยอยู่แชร์คานได้ยินนั้นก็นึกขึ้นได้ทันทีว่าเด็กคนนั้น
ต้องเป็นเด็กที่มันหมายตาในคืนนั้นมันจึงมุ่งหน้าไปที่ถ้ำหมาป่าอย่างรวดเร็วหวังจะเอาเด็กกลับไปเป็นเหยื่อของตนแต่เมื่อแชร์คานมาถึงมันพบว่าปากถ้ำของครอบครัวหมาป่าเล็กเกินกว่าร่างกายใหญ่โตของมันจะเข้าไปได้มันทำได้แค่โผล่หัวเข้าไปแล้วตะโกนด้วยเสียงดังว่าให้ส่งเด็กมนุษย์นั่นออกมาเด็กนั่นเป็นเหยื่อของมันเจอก่อนเด็กคนนั้นจะต้องเป็นของมันตามกฎของป่าพ่อหมาป่าได้ยินก็ไม่ยอมแพ้ตอบกลับไปด้วยความเด็ดเดี่ยวว่าหมาป่าของพวกเรารักในเสรีภาพเราฟังคำสั่งเพียงหัวหน้าฝูงของเราเท่านั้นเจ้าไม่ใช่ผู้ปกครองของเราเด็กมนุษย์คนนี้อยู่ภายใต้การปกครองของเราไม่ให้แชร์คานเดือดดาลอย่างรุนแรงแต่มันทำอะไรครอบครัวหมาป่าไม่ได้มันคำรามดังก้องไปทั่วถ้ำเสียงของมันสะท้อนเหมือนฟ้าผ่าและกล่าวว่าลูกมนุษย์เป็นของมันให้ส่งเมาคีมาให้มันซะดีๆแม่หมาป่าซิ่งเฝ้าอยู่ห่างๆกระโดดออกมาทันทีมายืนเคียงข้างพ่อหมาป่าดวงตาทั้งคู่จ้องไปที่แชร์คานอย่างแน่วแน่แม่หมาป่าพูดด้วยน้ำเสียงเข้มว่าลูกมนุษย์คนนี้เป็นของเราเขาจะไม่ถูกฆ่าเขาจะเติบโตและล่าสัตว์กับฝูงของเราจงจำไว้วันหนึ่งเขาจะเป็นฝ่ายตามล่าเจ้าแชร์คานถึงกับสะอึกมันรู้ดีว่าไม่สามารถทำอะไรหมาป่าในตอนนี้แม้ว่าความโกรธจะพุ่งพล่านในหัวใจของมันพ่นคำพูดด้วยความอาฆาตว่าพวกหมาป่าเป็นพวกขี้ขาดที่เห่าอยู่ในถ้ำเท่านั้นคอยดูเถอะพวกหมาป่าตัวอื่นในฝูงจะต้องไม่พอใจที่กล้าเลี้ยงลูกมนุษย์ไว้เมื่อพูดจบแชร์คานก็หันหลังเดินจากไปอย่างอารมณ์ขุ่นเคืองกระทืบเท้าเสียงดังสะท้อนในป่าครอบครัวหมาป่าเลี้ยงดูเมาคีและลูกหมาป่าอีก4 ตัวด้วยความรักใคร่และเอาใจใส่เมื่อเมาคีเริ่มเดินได้พ่อแม่หมาป่าก็ต้องปฏิบัติตามกฎของป่าเมื่อหมาป่ามีลูกและลูกหมาป่าเติบโตจนพอสมควรต้องพาพวกเขาไปแนะนำตัวกับฝูงเพื่อให้ฝูงรับเป็นสมาชิกในคืนพระจันทร์เต็มดวงณผาประชุมเหล่าหมาป่าล้อมกันเป็นวงกลมโดยมีอาเคราหมาป่าผู้ฉลาดผู้ยิ่งใหญ่หัวหน้าฝูงขนสีเทานั่งเป็นประธานอยู่บนแท่นหินประจำตำแหน่งพอถึงเวลาประชุมอาเคราได้ประกาศให้หมาป่าทุกตัวนำสมาชิกใหม่มาแสดงตัวต่อหน้าฝูงหมาป่าทุกตัวทยอยเข้ามาดมกลิ่นลูกหมาป่าที่เข้าวงมาอย่างตั้งใจเพื่อให้การรับรองแต่เมื่อถึงคราวเมาคีกลับไม่มีหมาป่าตัวใดแสดงท่าทีจะรับเขาเข้าฝูงพวกมันเดินผ่านโดยไม่สนใจทำให้พ่อแม่หมาป่าเริ่มเป็นกังวลในขณะเดียวกันแช่คานเจ้าเสือโคร่งเจ้าเล่ห์ซึ่งแอบซุ่มดูอยู่ใกล้ผาประชุมแอบดีใจที่ไม่มีหมาป่ายอมรับเมาคีเป็นสมาชิกมันจึงตะโกนเรียกร้องให้ส่งเมาคีมาให้มันโดยอ้างว่าเมาคีเป็นมนุษย์ไม่ใช่สมาชิกของฝูงอีกทั้งมันเป็นผู้พบเมาคีก่อนจึงมีสิทธิครอบครองอย่างถูกต้องอาเคราเห็นความวุ่นวายเริ่มก่อตัวจึงกล่าวเตือนด้วยเสียงเข้มเสียงของอาเคราทำให้เหล่าหมาป่าที่กำลังสับสนเริ่มโต้เถียงกันว่าจะยอมรับเมาคีหรือไม่ทันใดนั้นเสียงข้าวแก่งจากด้านหลังดังขึ้นข้าจะรับรองเด็กคนนี้ข้าจะสอนกฎของป่าให้เขาเองเสียงนั้นคือบาลูหมีเท่าตัวใหญ่ครูผู้ทรงเกียรติแห่งป่าซึ่งเป็นที่ยอมรับของสัตว์ทุกตัวในป่าแต่ถึงแม้บาลูจะรับรองเหล่าหมาป่าก็ยังคงแสดงความไม่พอใจพร้อมโต้เถียงว่าตามกฎแล้วการรับรองสมาชิกใหม่ต้องมี2 เสียงขึ้นไปทันใดนั้นเสียงนุ่มลึกอีกเสียงหนึ่งดังขึ้นพร้อมกับเงาปาดเปี่ยวกระโดดลงมาจากต้นไม้ข้างผาประชุมข้าขอรับรองเด็กคนนี้ด้วยอีก1 เสียงนั่นคือบาเคียราเสือดำผู้สง่างามแต่เหล่าหมาป่ายังคงไม่ยอมรับโดยให้เหตุผลว่าสัตว์ที่ไม่ใช่หมาป่าไม่สามารถรับรองสมาชิกใหม่ได้
บาเคียร่ามองไปรอบๆและเอ่ยขึ้นอย่างสงบว่าถ้าเช่นนั้นข้าจะแลกซากงัวที่ข้าล่ามาได้กับการสนับสนุนเด็กคนนี้เมื่อได้ยินเช่นนั้นเหล่าม้าป่าต่างรีบสนับสนุนเมาคีทันทีจากนั้นก็พากันวิ่งไปยังทิศที่บาเคียร่าชี้ทางให้โดยไม่สนใจเมาคีอีกเลยแชร์คานที่เห็นเหตุการณ์กับตาลปัดก็โกรธจัดคำรามความอาฆาตแค้นใส่เมาคีแต่เมาคีไม่ได้รู้สึกกลัวแม้แต่น้อยเพราะเขาเป็นลูกมนุษย์ที่มีปัญญาและไม่หวาดหวั่นต่อภัยใดๆพ่อแม่หมาป่าดีใจมากพาเมาคีกลับไปยังถ้ำด้วยมีบาดูรับหน้าที่เป็นครูสอนกฎและวิธีการใช้ชีวิตในป่าส่วนบาเคียร่าก็รับอาสาสอนวิธีล่าสัตว์การย่องเงียบและทักษะอื่นๆให้กับเมาคีจากวันนั้นเมาคีได้กลายเป็นลูกหมาป่าโดยสมบูรณ์ภายใต้การดูแลของครอบครัวหมาป่าบาลูและบาเคียร่าเขาจึงสามารถอยู่ในป่าได้อย่างปลอดภัยและมีความสุขเจ้าเสียโค้งแฉคานยังคงเจ็บใจจากเหตุการณ์ที่หมาป่าทั้งฝูงไม่สนับสนุนมันเสียทั้งหน้าเสียศักดิ์ศรีและเต็มไปด้วยความโกรธแค้นที่ก่อตัวอยู่ภายในเมาคีใช้ชีวิตร่วมกับฝูงหมาป่าอย่างสุขสันต์เขาได้รับความรักและความเอ็นดูจากทุกตัวเพราะเมาคีเป็นเด็กที่มีจิตใจอบอ้อมอารีเขายังเชื่อฟังคำสั่งสอนของหมีเท่าบาลูและเสือดำบาเคียร่าอย่างเคร่งครัดทั้งคู่ได้สอนให้เมาคีเข้าใจภาษาของสัตว์ป่ารวมถึงการสังเกตลักษณะนิสัยของสัตว์ต่างๆและวิธีการเรียกคบเพื่อนในป่าอย่างไรก็ตามมีสัตว์กลุ่มหนึ่งที่ทั้งบาลูและบาเคียร่าต่างไม่ชอบใจเลยนั่นก็คือลิงบันดาลลบลิงกลุ่มนี้เป็นพวกมีนิสัยเกเรสกปรกและไร้ระเบียบชอบสร้างความวุ่นวายจนไม่มีสัตว์ป่าตัวไหนอยากคบหาแต่เมาคีกลับไม่ฟังคำเตือนของครูทั้งสองยังคงไปสมาคมกับเหล่าลิงบรรดาลูกอยู่ดีวันหนึ่งขณะที่หมาป่าทั้งฝูงรวมถึงเมาคีกำลังนอนหลับเหล่าลิงบรรดาลูกวางแผนจะพาเมาคีไปเป็นหัวหน้าฝูงของพวกมันแอบเข้ามาลักพาตัวเมาคีจากถ้ำขณะที่เมาคีกำลังหลับสนิทพวกมันอุ้มเขาขึ้นต้นไม้แล้วผัดกันโยนต่อจากต้นหนึ่งไปอีกต้นหนึ่งต่อไปเรื่อยๆจนพาตัวเมาคีไปไกลออกไปมุ่งหน้าสู่สถานที่ที่พวกมันเรียกว่าวังเย็นเมื่อเมาคีตื่นขึ้นมาในอ้อมแขนของลิงบรรดาลกเขาตกใจและสับสนอย่างมากพลางนึกถึงคำสอนของบาลูและบาเคียร่าที่เตือนเขาเสมอว่าการคบหาพวกบรรดาลกจะนำปัญหามาให้เมาคีเริ่มรู้สึกเสียใจที่ไม่เชื่อฟังคำเตือนเหล่านั้นในขณะนั้นพญาเหยี่ยวชื่อจิวซึ่งกำลังบินผ่านบริเวณนั้นเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเมาคีเมื่อเห็นจิวก็ใช้ภาษาของเหยี่ยวส่งข้อความไปหาท่านผู้ยิ่งใหญ่ได้โปรดช่วยบอกบาลูและบาเคียร่าด้วยว่าข้าถูกพวกลิงบรรดาลูกลักพาตัวไปเมื่อจิวได้ยินเมาคีพูดภาษาของตนก็ยินดีที่จะช่วยและรีบบินไปบอกข่าวให้บาลูและบาเคียร่าทราบทันทีโดยมีฝูงค้างคาวคอยเฝ้าดูอยู่ให้ทั้งสองติดตามฝูงค้างคาวไปบาลูและบาเคียร่ารู้ดีว่าพวกเขาเองไม่สามารถช่วยเหลือเมาคีได้ตามลำพังพวกเขาตัดสินใจไปขอความช่วยเหลือจากพญางูเหลือมคาซึ่งเป็นสัตว์ที่ลิงบรรดาลูกกลัวที่สุดเมื่อไปถึงพญางูเหลือมคาเพิ่งลอกคราบและเพิ่งกินอาหารจนเต็มท้องจึงรู้สึกเหนื่อยล้าและปฏิเสธที่จะช่วยในตอนนั้นเมื่อสองครูของเมาคีถูกพญางูคาปฏิเสธพวกเขาจึงยั่วยุให้คาโกรธโดยรุมประณามว่าเป็นงูเผือกขี้เกียจเป็นไส้เดือนแก่พญางูคาที่ถูกรบกวนถึงขั้นยอมรับคำขอของบาลูและบาเคียร่าว่าจะช่วยเมาคีทั้งสามจึงมุ่งหน้าไปยังวังเย็นซึ่งเป็นเมืองร้างที่ฝูงลิงบรรดาลูกอาศัยอยู่เมื่อทั้งสามมาถึงวังเย็นและเริ่มตามหาเมาคีฝูงลิงได้ข่าวว่ามีคนมาตามหาจึงรีบพาเมาคีไปซ่อนในห้องที่เต็มไปด้วยงูพิษแต่เมาคีที่พูดภาษางูได้รอดปลอดภัยจากอันตรายส่วนพญางูคาใช้หัวอันแข็งของเขากระแทกกำแพง
จนเปิดทางเข้าช่วยเมาคลีฝูงลิงที่เห็นดังนั้นต่างกลัวพญางูจนตัวสั่นจากนั้นพญางูคาเริ่มไร่รำในท่วงทำนองที่งดงามและเต็มไปด้วยพลังไร่รำของเขามีอำนาจสะกดสัตว์รอบข้างให้หยุดนิ่งทุกตัวที่อยู่ในรัศมีนั้นต่างคืบเคื้อมและเดินเข้าหาเพื่อเป็นอาหารของพญางูเหล่าลิงบรรดาลกก็ตกอยู่ในมนต์สะกดเช่นกันพวกมันทยอยเดินเข้ามาเป็นเหยื่อของพญางูคาทีละตัวจนสิ้นขณะที่พญางูคายังคงไร่รำสะกดฝูงลิงอยู่นั้นบาลูและบาเคราผู้ที่ไม่เคยเห็นการไร่รำของพญางูคามาก่อนก็ถูกมนต์สะกดจนพากันเดินเข้าไปเป็นเหยื่อของพญางูด้วยเมาคีที่เห็นเหตุการณ์รีบเข้าไปดึงทั้งสองให้ตื่นจากมนต์สะกดทำให้รอดพ้นจากการเป็นเหยื่อของพญางูเมื่อช่วยเมาคีได้แล้วเมาคีสำนึกผิดที่ไม่เชื่อฟังคำสอนของบาดูและบาเคียร่าที่ห้ามเขาติดต่อกับลิงบรรดาลกทำให้ต้องถูกลงโทษตามกฎของป่าหลังจากนั้นทั้งสามก็พากันกลับบ้านเมาคียังคงคิดถึงคำเล่าลือของพญางูคาเกี่ยวกับความลึกลับของถ้ำพญางูขาวเมาคีจึงพยายามอ้อนวอนขอให้พญางูคาพาตนไปยังวังเย็นอีกครั้งเพื่อชมความมหัศจรรย์แม้พญางูคาจะพยายามปฏิเสธแต่ด้วยการรบเร้าของเมาคีจนสุดจะทนพญางูคาจึงยอมใจอ่อนพาเมาคีเดินทางไปยังถ้ำแห่งนั้นในถ้ำพญางูขาวมีงูเห่าเผือกตัวใหญ่ผู้ทำหน้าที่เฝ้าสมบัติมหาศาลที่ถูกเก็บรักษาไว้นานหลายศตวรรษแต่ก่อนที่จะพบพญางูขาวได้ทั้งเมาคีและพญางูคาต้องเผชิญหน้ากับยักษ์เฝ้าปากถ้ำที่ถืออาวุธพร้อมขับไล่ผู้บุกรุกเมื่อตกลงเจรจายักษ์เห็นว่าทั้งสองมาโดยไม่ประสงค์ร้ายจึงยอมให้พวกเขาเข้าไปพบพญางูขาวโดยยักษ์เป็นผู้คอยนำทางเข้าไปเมื่อได้พบพญางูขาวทั้งเมาคีและพญางูคาต่างพูดคุยอย่างเป็นกันเองราวกับเป็นสหายเก่าที่มีมิตรภาพอันลึกซึ้งขณะที่เมาคีเตรียมตัวกลับเขากลับเห็นของเงาประดับเพชรอันงดงามอย่างยากจะหาที่ใดเทียบด้วยความโลภเมาคีจึงปรารถนาจะครอบครองมันแม้พญางูคาจะเตือนว่าของเงานี้มีอาถรรพ์ผู้ใดที่ได้ครอบครองจะประสบเคราะห์ร้ายแต่เมาคีกลับไม่สนใจเขายังคงขอร้องพญางูขาวให้มอบของเงานั้นให้แก่ตนในที่สุดพญางูขาวก็ยอมมอบของเงาให้แก่เมาคีเมื่อกลับถึงที่พักเมาคีรีบนำของเงาประดับเพชรไปอวดบาลูและบาเคียร่าแต่กลับถูกบาเคียร่าเตือนอีกคำว่าของเงานี้มีอาถรรพ์ถ้าครอบครองจะนำภัยมาสู่ตนเมาคีนึกถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาเมื่อครั้งที่เขาไม่เชื่อฟังคำสอนของครูอาจารย์แล้วต้องพบกับปัญหาเขาจึงตัดสินใจทิ้งของเงานั้นแต่ทว่าของเงาที่ถูกทิ้งกลับไม่สูญหายมีคนเก็บได้และพยายามครอบครองจนเกิดการแย่งชิงและฆ่าฟันกันถึง6 ชีวิตเมื่อเมาคีได้ยินข่าวเขารู้สึกเสียใจอย่างยิ่งเพื่อยุติอาถรรพ์และการนองเลือดทั้งหมดเมาคีจึงตัดสินใจนำของเงาประดับเพชรกลับไปคืนที่ถ้ำพญางูขาวตามเดิมเวลาผ่านไปเนิ่นนานลูกหมาป่าทั้งหลายเติบโตขึ้นเป็นหมาป่านมเต็มตัวเช่นเดียวกับเมาคีที่บัดนี้อายุครบ13 ปีแล้วเขามีสติปัญญาที่ฉลาดเฉียบแหลมและมีนิสัยดีเป็นที่รักของสัตว์ทุกตัวในป่าความเป็นมิตรและจิตใจที่อ่อนโยนของเมาคีทำให้เขาได้รับการยกย่องจากเหล่าสัตว์ต่างๆแต่ความรักที่สัตว์มีต่อเมาคีนั้นกลับยิ่งทำให้แชร์คานเกลียดชังเขามากขึ้นทุกทีด้วยความอิจฉาและเกลียดชังแชร์คานจึงพยายามวางแผนทุกทางเพื่อล้มล้างเมาคีเขาเริ่มปลุกปั่นสร้างความแตกแยกในฝูงหมาป่ากระจายข่าวลือว่าเมาคีมีอำนาจลึกลับเพราะตาข้างซ้ายของเขามีพลังสะกดจิตสัตว์ทุกตัวให้สงบนิ่งซึ่งเป็นเรื่องจริงเนื่องจากเมาคีได้ฝึกฝนวิชาจิตควบคุมจากพญางูเหลือมคาเหล่าสัตว์ต่างๆที่รู้เรื่องนี้จึงไม่กล้าสบตากับเขาแม้แต่บาดูมีเท่าหรือเสือดำบาเคราก็ยังรู้สึกแปลกๆกับเรื่องนี้การปลุกปั่นของแชร์คานประสบผลหมาป่าวัยหนุ่มหลายตัวเริ่มประมุเรและสับสนขณะที่จ่าฝูงอย่างอาเครา
รวมถึงบาดูและบาเคราต่างก็เริ่มแก่ชราลงตามวัยแต่แชร์คานยังคงแข็งแกร่งและมีความทะเยอทะยานที่จะแย่งชิงตำแหน่งหัวหน้าฝูงแต่ตราบใดที่อาเครายังอยู่แชร์คานไม่สามารถก้าวขึ้นเป็นผู้นำป่าได้ดังนั้นแชร์คานจึงวางแผนยุยงหมาป่าวัยหนุ่มให้หาทางสังหารอาเคราเพื่อให้ตัวเองขึ้นเป็นผู้นำแทนและหากหมาป่าหนุ่มเหล่านี้ไม่ลอบฆ่าอาเคราก็เสี่ยงที่ตำแหน่งจ่าฝูงจะตกเป็นของเมาคีซึ่งไม่ใช่หมาป่าแท้ๆบาดูและบาเคราที่สังเกตเห็นความผิดปกติมาโดยตลอดจึงเตือนเมาคีให้ระวังตัวพร้อมแนะนำให้เขารอบเข้าไปในหมู่บ้านมนุษย์เพื่อนำดอกไม้แดงหรือกองไฟกลับมาเป็นอาวุธป้องกันตัวจากอันตรายที่กำลังจะมาถึงคืนหนึ่งในคืนเดือนเพ็ญเหตุการณ์ที่บ่งบอกถึงวิกฤตของฝูงม้าป่าก็มาถึงณผาประชุมฝูงม้าป่าแบ่งออกเป็น2 ฝ่ายอย่างชัดเจนฝ่ายหนึ่งภักดีต่ออาเคราส่วนอีกฝ่ายเต็มไปด้วยม้าป่าวัยหนุ่มที่ต้องการโค่นอาเคราเพื่อชิงตำแหน่งจ่าฝูงม้าป่าหนุ่มเหล่านี้พร้อมที่จะลงมือฆ่าอาเคราและขับไล่เมาคีออกจากฝูงเมาคีเห็นพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์นี้จึงตัดสินใจนำดอกไม้แดงที่เขาเก็บมาออกมาโชว์พร้อมกับตะโกนขึ้นด้วยน้ำเสียงดุดันว่าพวกเจ้าหลงกลเจ้าเสือแก่คาเป๋ที่นำแต่เรื่องร้ายมาสู่พวกเรานี่ดูสิแพ้เก่าของมันยังคงอยู่และเจ้าจะยังเชื่อมันอีกหรือเมาคีชูดอกไม้แดงขึ้นสูงประกาศอย่างอุกอาจว่าเข้ามาสิใครอยากฆ่าอาเคราบารูหรือบาเคียราจงเข้ามาข้าจะให้พวกเจ้าได้ดิมรสพลังของดอกไม้แดงนี้เขาตวัดคบไฟในมือไปมาจนไฟลุกโชนท่วมบริเวณรอบตัวสร้างความตกตะลึงให้แก่หมาป่าหนุ่มและแชร์คานในจังหวะนั้นเมาคีกระโดดเข้าหาแชร์คานจับหนวดของมันดึงอย่างแรงพังตวาดว่าครั้งนี้ข้าแค่เตือนเจ้าถ้าเจ้ายังกล้ามายุ่งกับฝูงม้าป่าอีกข้าจะถลุกหนังเจ้ามาเล่นพร้อมกับเอาดอกไม้สีแดงจี้ไปที่ขนของมันแชร์คานที่หวาดกลัวไฟอยู่แล้วจึงร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดและเมื่อเมาคีปล่อยหนวดของมันก็รีบหนีไปอย่างไม่คิดชีวิตส่วนเหล่าม้าป่าที่เหลือเมื่อได้สติต่างก็วิ่งหนีไปคนละทิศละทางทำให้บริเวณผาประชุมเงียบสงบลงในทันทีเหลือเพียงอาเคราบารูบาเคราและครอบครัวหมาป่าที่พักดีต่อเมาคีหลังเหตุการณ์ครั้งนี้เมาคีเริ่มตระหนักว่าเขาเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดความขัดแย้งในฝูงหมาป่าแม้จะเป็นเพียงส่วนน้อยแต่หมาป่าบางตัวก็ไม่ยอมรับเขาในที่สุดเมาคีจึงตัดสินใจลาครอบครัวหมาป่าและเดินทางไปยังหมู่บ้านมนุษย์โดยให้คำมั่นว่าจะกลับมาหาพวกเขาอีกพร้อมสัญญาว่าจะไม่ให้มนุษย์เข้ามาล่าสัตว์ในบริเวณป่านี้เมื่อถึงหมู่บ้านเมาคีถูกมองว่าเป็นตัวประหลาดเป็นคนครึ่งสัตว์ที่ไม่มีใครเข้าใจเขาเดินไปตามทางในหมู่บ้านอย่างไร้จุดหมายท่ามกลางสายตาเยาะเย้ยและการล้อเลียนจากชาวบ้านจนกระทั่งเขาหยุดพักเหนื่อยที่หน้าบ้านของนางเมสโซเศรษฐีผู้เคยสูญเสียลูกชายไปจากการถูกเสียคาบนางรู้สึกสงสารเมาคีอย่างจับใจและตัดสินใจรับเขาเป็นบุตรบุญธรรมตั้งชื่อใหม่ให้ว่านาซูหรือเมาคีอาศัยอยู่กับนางเมสโซและได้มีโอกาสศึกษาเล่าเรียนแต่ด้วยความเคยชินจากการใช้ชีวิตในป่าเขามักจะแสดงพฤติกรรมแปลกๆเช่นการนอนเกียกเก้งบนพื้นหญ้าหรือออกไปเดินเล่นตามชายป่าจนวันหนึ่งเขาได้พบกับเกรีสมาชิกจากครอบครัวหมาป่าที่เขาจากมาเกรีมักจะคอยนำข่าวจากในป่ามาเล่าให้เมาคีฟังอยู่เสมอโดยเฉพาะเรื่องของแชร์คานที่ยังคงหมายหัวเขาและหาทางรอบสังหารเมาคีอยู่ทุกเมื่อวันหนึ่งขณะที่เมาคีพาฝูงควายไปเลี้ยงใกล้ชายป่าเขาบังเอิญเห็นแชร์คานแอบซุ่มมองอยู่ในพุ่มไม้ไม่ไกลนักเมาคีรู้ทันแผนของมันจึงรวบรวมพี่น้องหมาป่าคิดอุบายรอบสังหารศัตรูตัวฉกาจเขาวางแผนให้เกรีนำวัวตัวเมีย
ล่อแชร์คานไปทางหนึ่งส่วนเมาคีขึ้นขี่ควายจ่าฝูงชื่อรามาพร้อมกับฝูงควายตัวผู้ค่อยๆต้อนเสือร้ายไปยังหุบเขาแคบซึ่งสองข้างเป็นผาชันไม่สามารถหนีไปทางไหนได้เมื่อแชร์คานถูกขังอยู่กลางหุบเขาจู่ๆก็มีเสียงเห่าหอนกึกก้องจากฝูงม้าป่าของอาเคราเสียงนั้นทำให้ฝูงควายทั้งสองฝั่งตกใจสุดขีดต่างพากันวิ่งตรงเข้าใส่กันอย่างบ้าคลั่งแชร์คานที่ยืนอยู่ระหว่างฝูงควายทั้งสองฝั่งจึงหนีไม่พ้นถูกควายเหยียบจนร่างแหลกยับร้องด้วยความเจ็บปวดก่อนที่จะขาดใจตายหลังจากเหตุการณ์สงบลงเหล่าฝูงควายเดินจากไปทิ้งร่างไร้ชีวิตของแชร์คานที่ถูกเหยียบจนไม่เหลือความน่าเกรงขามอีกต่อไปเมาคีจึงถลกหนังของแชร์คานเพื่อนำไปปูยังผาประชุมตามคำสาบานที่เคยให้ไว้กับม้าป่าในคืนวันเพ็ญเมาคีได้นำหนังของแชร์คานมาปูที่ผาประชุมอาเคล่าหอดขึ้นเพื่อเลือกหมาป่าทั้งฝูงมารวมตัวกันทุกตัวต่างเข้าร่วมการประชุมครั้งนี้ด้วยความตื่นเต้นเมื่อหมาป่ามาถึงต่างพร้อมใจยอมรับให้เมาคีเป็นหัวหน้าฝูงคนใหม่แต่เมาคีปฏิเสธข้อเสนอนั้นเขาบอกกับหมาป่าว่าการที่เขามาที่นี่ไม่ใช่เพื่อต้องการเป็นหัวหน้าฝูงแต่เพราะต้องการทำตามสัญญาที่เคยให้ไว้เขาเลือกที่จะอยู่ลำพังต่อไปบรรยากาศในที่ประชุมจึงเงียบลงไม่มีหมาป่าตัวไหนกล้าพูดแย้งความยิ่งใหญ่ของเมาคีถูกประจักษ์ชัดด้วยหนังของแชร์คานที่ปูอยู่เบื้องหน้าผาประชุมทุกตัวรู้ดีว่าความกล้าหาญและความเฉลียวฉลาดของเมาคีจะอยู่ในตำนานของพวกมันตลอดไป